สวัสดีครับพบกับช่องแบงก์กันเองชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหาร เมนูของเราวันนี้ก็คือ หมูทอดน้ำปลาครับ เราจะทำกันง่ายๆสไตล์บักแบงก์ครับ วันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เราต้องมีน้ำปลาเมกกี้โรตีแล้วก็น้ำตาลครับนี่ง่ายๆต่อไปเราก็จะขอหมักหมูก่อนนะขั้นตอนแรกใส่น้ำปลาลงไปอ๋อมีพริกไทยด้วยน้ำปลาใส่เมกกี้พริกไทยครับใส่พอประมาณนะครับเอาตามที่ชอบว่าเค็มแค่ไหนรายการเราเป็นรายการสดอัดสดไม่มีตัดต่อขอรับน้ำตาลนิดหน่อยแค่นี้พอปึ๊บต่อไปก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก็ได้แล้วแต่ก่อนจะหมักเราต้องล้างมือก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมล้างแล้วช่วงนี้โควิดก็ต้องรักษาความสะอาดกันหน่อยโอเคส่วนขนาดของหมูก็ไม่ต้องหั่นเล็กมากนะครับเลือกพยายามเป็นเลือกหมูติดมันจะได้ชุ่มชื่นแล้วเราก็ดมหอมต่อไประหว่างรอตักหมักหมูประมาณ5 นาทีล้างมือก่อนอย่ารีบสิก็ตั้งกระทะนะฮะใส่น้ำมันลงไปเช็ดชู่ก่อนตรงนี้เราก็ใช้เป็นกระทะเป็นเตาไฟฟ้านะครับมันค่อนข้างจะสะดวกกับพื้นที่ครัวเล็กๆอย่างนี้ปึ๊บเสียบสายติดเปิดไฟไปที่ปุ่มผัดไฟอยู่ที่ประมาณ160 องศานะครับแล้วก็เทน้ำมันลงไประหว่างรอน้ำมันร้อนและหมูทอดเราก็มาทำน้ำจิ้มกันน้ำจิ้มของเราวันนี้ก็มีผักชีมะนาวพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงครับส่วนผสมก็ดูเอาง่ายๆสไตล์บักแบงค์ช่องนี้รับประกันความอร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้วแต่คุณ
นี้สูตรใครสูตรมันนะครับ เราไม่ได้จำกัดว่าเราทำตามใครหอมแดงซอยบางๆตะกล้องเห็นไหมตะกล้องอ่ะครับกระเทียมเขียงลื่นมากเลยเทียมลงไปแล้วก็พริกปึ๊บกระทะเราก็กำลังจะร้อนได้ที่แล้วเราก็มาเอาหมูลงกันตากล้องถอยนิดนึงทอดไฟเบาๆนะไม่ต้องแรงมากเราแค่วอกน้ำมันให้ร้อนเฉยแล้วก็มาซอยพริกต่อซอยก็ระวังมือด้วยนะครับแล้วแต่คนถนัดไม่ถนัดก็ซอยใหญ่ๆหน่อยก็ไม่เป็นไรตามที่สะดวกโอเคครับเตรียมของเราก็เสร็จแล้วมะนาวไม่เอาสีสันเริ่มสวยงามแล้วครับจบหนังเขียวนี่เก็บอะไรเราไปมุมหมื่นบ้างก็ได้นะตากล้อง
เป็นขั้นตอนในการทำน้ำจิ้มใส่เครื่องทั้งหมดใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปครับแล้วก็บีบน้ำปลาลงไปประมาณนึงครับแล้วก็น้ำอุ่นเดี๋ยวน้ำที่ต้มสุกแล้วปึ๊บใส่เข้าไปประมาณนี้น้ำตาลประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะเต็มๆนะฮะคนสำคัญที่สุดเลยครับนี้น้ำจิ้มของมันต้องมีครับเขาเรียกว่าผงนัว this is ผงนัวครับผงนัวเรียกง่ายๆก็คือรสมันอร่อยมากถ้าเราใส่ลงไปน้ำจิ้มขอชิมหน่อยยังขาดน้ำมะนาวอยู่เราก็ใกล้จะได้แล้วบีบน้ำมะนาวลงไปอีกบีบลงไปบีบลงไปอีกจะต้องไข่เดินนั่งก็ได้ขัดน้ำตาลอีกนิดนึงครับแล้วน้ำพริกคุณจะน้ำจิ้มคุณจะอร่อยมากเพิ่มน้ำตาลอีกสัก1 ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าให้เข้ากันมะนาวเพิ่มอีกนิดหมดพอดีเลย2 ลูกลองชิมดูครับคนให้น้ำตาลแตกก่อนนะแต่ว่าใส่ผักชีลงไปเป็นอันว่าเสร็จสิ้นน้ำจิ้มของเรานะครับตัวนี้อร่อยมากอร่อยไปเราต้องมากินหมูของเรากันนี้ได้ซับน้ำมันด้วยเราเลือกรุ่นที่ได้ก่อนออกมารุ่นไหนสุกแล้วเราก็เอาออกมารุ่นไหนยังไม่สุกก็ไม่เอาออก
เมนูนี้ไม่ใช่เมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูเพื่อความอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้จะกินทำไมเสร็จเป็นแล้วหมูทอดเราก็สุกนะครับสีสันน่ารับประทานนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ที่น้ำจิ้มของเรากันครับร้อนสุดนี้ไงปั๊บใส่หมูลงไปแล้วก็ตักน้ำจิ้มปึ๊บจังเงาร้อนดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับร้อนร้อนร้อนอร่อยอร่อยมากหอมร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามช่องเราด้วยแบงค์กันเองชาแนลรายการทำอาหารไปเรื่อยๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ